ถ้าเพื่อนๆต้องการเอาภาพของตัวเองไปทำเป็นสติกเกอร์ที่อยู่ใน CapCut PC จะทำอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆอีกแล้วครับซึ่งในคลิปนี้มีเพื่อนๆได้สอบถามกันเข้ามาครับว่าอยากจะเอาภาพตัวเองไปทำเป็นสติกเกอร์ที่อยู่ใน CapCut PC จะทำอย่างไรถ้าในรูปแบบของมือถือก็สามารถที่จะเพิ่มภาพในส่วนของสติกเกอร์ได้เลยแต่ CapCut PC จะทำอย่างไรเรามาลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับจากหน้าจอการตัดต่อแบบนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆต้องการเอาภาพที่เป็นโลโก้มาใส่แบบนี้มันก็เป็นลักษณะของภาพนิ่งนะครับซึ่งเวลาเรากำหนดภาพเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะมีการเข้าการออกแบบที่เข้าแล้วออกไปเลยนะครับก็อาจจะเป็นแค่เอฟเฟกต์ของรูปภาพซึ่งจะแตกต่างกันกับการเคลื่อนไหวของสติกเกอร์นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่สติกเกอร์นะครับมาในส่วนของเครื่องมือสติกเกอร์มันไม่มีคำว่าเพิ่มภาพของเรานั่นเองเนาะซึ่งวิธีการเพิ่มเพื่อนๆต้องเข้าสู่ช่องทางของ CapCut บนเว็บไซต์นั่นเองครับให้เพื่อนๆเปิดเว็บขึ้นมานะครับแล้วก็กดค้นหา capcut.com ไปเลยครับจากนั้นก็ให้เพื่อนๆมาตรงซ้ายมือนี้นะครับจะมีคำว่าพื้นที่เริ่มต้นนะครับซึ่งในส่วนนี้ผมก็จะมีพื้นที่อยู่5 GB นะครับตอนนี้ก็เขาบอกว่าพื้นที่นี้เก็บฟรีไม่มีวันหมดอายุก็5 GB นะครับซึ่งในอนาคตยังไม่สามารถระบุได้ว่า5 GB นี้จะหายไปหรือเปล่าตอนนี้มีให้ใช้ฟรีรีบใช้เลยนะครับวิธีการนำภาพของเราไปทำเป็นสติกเกอร์นะครับให้เพื่อนๆสังเกตตรงขวานี้นะครับจะมีคำว่าชุดเครื่องมือแบรนด์นะครับซึ่งตอนนี้บอกฟรีอยู่กดเข้าไปเลยครับอยากได้สติกเกอร์ให้ไปหมวดหมู่ของคำว่าสติกเกอร์นะครับจากนั้นเราก็เอาไฟล์รูปภาพมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆจะลากใส่หรือว่ากดแล้วก็เลือกได้เช่นเดียวกันครับในตัวอย่างนี้ผมกดแล้วก็เลือกนะครับสมมุติผมจะเอาเป็นรูปโลโก้ของผมเองนะครับจากนั้นกด Open เข้าไปเขาก็จะทำการอัปโหลดขึ้นไปนะครับก็จะมีสติกเกอร์ที่เป็นของเราเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการเปลี่ยนชื่อก็ให้กดจุด3จุดตรงใต้ภาพนะครับจากนั้นเลือกคำว่าตั้งชื่อใหม่เราก็ตั้งชื่อได้เลยครับเสร็จแล้วกดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับก็เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับจากนั้นเรากลับไปที่ CapCut PC กันครับให้เพื่อนๆมาที่ข้างล่างนี้นะครับเป็นสติกเกอร์ของแบรนด์นะครับแล้วเราก็มาเลือกพื้นที่ของเรานะครับถ้ากรณีที่เพื่อนๆสร้างพื้นที่ไว้เยอะๆนะครับในตัวอย่างผมใช้เป็นSpace ตัวนี้นะครับถ้าสติกเกอร์ยังไม่มานะครับให้เพื่อนๆมากดตรง Refresh ตรงนี้1ครั้งสติกเกอร์ที่เราทำการอัปโหลดขึ้นไปยังเว็บก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับซึ่งวิธีการใช้งานก็ง่ายนิดเดียวครับเพื่อนๆแตะ1ครั้งก่อนให้เขาดาวน์โหลดลงเครื่องก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงลงมาใส่ตรงนี้นั่นเองครับก็พร้อมใช้งานนะครับอยากจะเอาสติกเกอร์ไปทำอะไรนะครับก็ได้เลยนะครับซึ่งสติกเกอร์ก็เราสามารถที่จะปรับขนาดได้ตามที่ต้องการนะครับส่วนตัวแล้วถ้าสติกเกอร์ผมจะชอบเอาไปใช้เหมือนกับว่าตอนเรากำลังเล่นคลิปอยู่เนี่ยก็ให้สติกเกอร์มันเล่นวนไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมาที่คำว่าการเคลื่อนไหวแล้วก็เล่นวนนะครับในส่วนนี้ผมอาจจะให้แบบกระดุกกระดิกนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับซึ่งเขาก็จะกระดุกกระดิกอย่างเงี้ยไปจนทั้งหมดคลิปนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราลากนะครับสติกเกอร์นี้ให้เต็มคลิปของเราไปเลยเนาะแบบนี้เดี๋ยวลบภาพก่อนแล้วกันนะครับสติกเกอร์เขาก็จะกระดุกกระดิกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองครับสำหรับการเอาภาพไปใส่ในการตัดต่อแล้วก็เอาภาพไปทำสติกเกอร์นะครับมีความแตกต่างกันอยู่ในเรื่องของการทำภาพเคลื่อนไหวนั่นเองครับส่วนการติดตามวัตถุหรือว่า tracking วัตถุก็ยังคล้ายๆกันอยู่นั่นเองครับซึ่งในส่วนของชุดเครื่องมือแบรนด์นะครับก็ยังสามารถใส่อะไรได้หลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นวิดีโอรูปภาพสติกเกอร์ฟอนต์พื้นหลังดนตรีสีค่ากำหนดสีข้อความเบื้องต้นแล้วก็ค่าสำหรับการปรับตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับก็เหมือนเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการตัดต่อคลิปของเรานั่นเองครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเอาภาพของเราเองไปทำเป็นสติกเกอร์ที่พร้อมใช้งานใน CapCut PC นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกด
ติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายสอนตัดต่อทุกวันไม่ว่าจะคลิปไหนก็ทำได้ง่ายดาย